50 ประโยคทรงพลังสร้างแรงบันดาลใจจงเปิดฟังทั้ง50ประโยคนี้อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง 1. ช่วงเช้าก่อนที่ท่านจะออกไปทำภารกิจในแต่ละวันและ 2. ก่อนที่ท่านจะเข้านอนเพื่อให้ประโยคเหล่านี้ได้ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของท่าน 1. คนที่สำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อมคนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ 2. ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้งอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม 3. อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ 4. อัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเพียง 1% ส่วนอีก 99% คือการลงมือทำ 5. อย่าเพิ่งยอมแพ้จุดเริ่มต้นนั้นมักยากที่สุดเสมอ 6. จงอย่าสัญญาใดๆในขณะที่คุณกำลังมีความสุขจงอย่าตอบโต้ในขณะที่คุณกำลังโกรธและจงอย่าตัดสินใจในขณะที่คุณกำลังเศร้า 7. จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลาสตีฟ จ็อบส์ 8. เรียนรู้จากวันวานใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้มีความหวังกับวันพรุ่งนี้สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถามอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ถ้าคุณบินไม่ได้ก็ให้วิ่งถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดินถ้าเดินไม่ได้ก็ให้คลานทำอย่างไรก็ได้ให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ 10. การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% โทมัส อันวา เอดิสัน 11. ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ฟอน เกอเต้ 12. คนอ่อนแอกลัวความคิดของผู้อื่นคนโง่เขลาต่อต้านความคิดของคนอื่นคนฉลาดศึกษาความคิดของผู้อื่นคนเฉียบคมโน้มน้าวความคิดของผู้อื่นโรแลนด์ เอเมอริก 13. ผมเป็นคนเดินช้าแต่ผมไม่เคยเดินถอยหลังอับราฮิม ลินคอล์น 14. มีคนมากมายเหลือเกินใช้เงินที่เขาไม่มีไปซื้อของที่เขาไม่ได้ต้องการเพื่อไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบบิล สมิธ 15. ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้งไม่ว่าจะอาชีพใดๆก็ตามที่มึงไส้แห้งเพราะมึงมันหมาไม่แดกมึงมันกระจอกไงมึงไม่ต้องไปคิดเหี้ยอะไรมันอยู่ที่ใจมึงถ้าใจมึงสูงมึงก็รอดถ้าใจมึงกระจอกมึงก็จนอาจารย์เฉลิมชัย 16. ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่นกำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้แซม อีวิง 17. คนที่ไม่เคยทำผิดคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย 18. เมื่อผมอายุ5 ขวบแม่บอกผมเสมอว่าความสุขคือกุญแจของชีวิตพอผมเข้าโรงเรียนครูถามผมว่าโตขึ้นผมอยากเป็นอะไรผมตอบครูว่าผมอยากเป็นความสุขครูบอกผมว่าผมไม่เข้าใจคำถามผมจึงตอบครูว่าครูไม่เข้าใจชีวิตจอห์น เลนนอน 19.
วิธีทั่วไปที่ทำให้คนสูญเสียพลังคือการที่พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่มีพลัง อลิซ วอร์เกอร์ 20 มีอยู่2 วันที่สำคัญคือวันแรกที่คุณเกิดและวันที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร มาร์ค เทเวน 21 ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไรหรือฝันไว้ว่าจะทำอะไรได้จงเริ่มต้นซะเพราะในนั้นมีความอัจฉริยะความกล้าหาญและเวทมนต์อยู่ในตัวมัน ฟอน เกอเทอร์ 22 มีคนบอกว่าแรงบันดาลใจอยู่ได้ไม่นานมันก็เหมือนกับการอาบน้ำนั่นแหละเราถึงได้แนะนำว่าให้สร้างมันขึ้นมาทุกๆวันไงล่ะซิก วิกลา 23 วิธีเดียวที่คุณจะไม่ถูกคนอื่นวิจารณ์คือไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องพูดและไม่ต้องเป็นอะไรทั้งสิ้น อเล็กซ์ โตเดน 24 จงถามแล้วท่านจะได้รับจงค้นหาแล้วท่านจะค้นพบจงเคาะแล้วประตูจะเปิด พระเยซู 25 จงเริ่มต้นจากที่คุณอยู่ใช้สิ่งที่คุณมีและทำสิ่งที่คุณทำได้ 26 ทุกสิ่งอย่างมีความงดงามอยู่ในตัวมันแต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็นเล่าจือ 27 ผมไม่ได้ล้มเหลวเพียงแต่เจอวิธีที่ไม่ได้ผล 10,000 ครั้งเท่านั้น โทมัส แอดิสัน 28 คนที่พูดว่าไม่สามารถทำได้ไม่ควรไปขัดขวางคนที่กำลังลงมือทำสุภาษิตจีน 29 คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อไม่ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้คุณคิดถูกทั้งสองอย่าง 30 ถ้าคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณมีในชีวิตคุณจะยิ่งมีเพิ่มขึ้นแต่ถ้าคุณมัวมองแต่ในสิ่งที่คุณไม่มีคุณจะไม่รู้สึกพอได้เลยโอปรา วินฟรี 31 คุณอาจผิดหวังเมื่อคุณล้มเหลวคุณจะจบสิ้นเมื่อคุณไม่ลองพยายามบีวิลลี่ นักร้องโอเปร่า 32 วิธีเดียวที่จะสร้างสิ่งที่สุดยอดคือคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ สตีฟ จ็อบส์ 33 การเป็นคนกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัวแต่เป็นการตัดสินใจว่ามีบางสิ่งที่สำคัญมากกว่าความกลัว อัมมอส เรดดอม 34 จงเฝ้าดูความคิดเพราะมันจะกลายเป็นคำพูดจงเฝ้าดูคำพูดเพราะมันจะกลายเป็นการกระทำจงเฝ้าดูการกระทำเพราะมันจะกลายเป็นนิสัยจงเฝ้าดูนิสัยเพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรมเล่าจือ 35 ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอตูน บอดี้สแลม 36 จงอย่าอนุญาตให้ตัวเองยอมแพ้ตะกอนกฎหมาย 37 ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้ถ้าคุณไม่อนุญาต 38 ให้จำไว้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีหรือเป็นแต่ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณต่างหากเดล คาร์เนสกี้ 39 สิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากการตั้งความฝันไว้สูงแล้วไปไม่ถึง
แต่เป็นการตั้งความฝันไว้ต่ำต้อยติดดินแล้วทำสำเร็จต่างหากไมเคิลแองเจโล 40 ทุกๆ1 นาทีที่คุณจมอยู่กับความโกรธคุณกำลังสูญเสียความสุขไป60 วินาทีราฟ วอลโด เอมิสัน นักกวี 41 ความสำเร็จเกิดจากการกระทำพลาดซ้ำๆแต่ไม่สูญเสียความกระตือรือร้น 42 การเดินทางเป็นพันๆลี้ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอเล่าจือ 43 เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวังทุกอย่างก็เป็นไปได้คริสโตเฟอร์ รีฟนักแสดงจากบทซูเปอร์แมน 44 จงอย่ารีรอเวลาไม่เคยมีช่วงเวลาที่เหมาะสมดร.นาโปเลียนฮิล 45 หากไม่มีความดิ้นรนก็ไม่มีความก้าวหน้าเฟเดริก ดักลาส 46 1 ปีต่อจากนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเริ่มทำในวันนี้เคแลน ลาม 47 มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆแต่หวังที่จะได้เจอกับผลลัพธ์ที่แตกต่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 48 วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือสร้างมันขึ้นมาอัลเลน แคร์ 49 ทำต่อไปเรื่อยๆทุกคนเก่งได้เพราะวิธีนี้เท่านั้นแหละ 50 ใครก็ตามที่เขาทำให้คุณโกรธได้เขาได้ชนะคุณไปแล้วขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตตะกอนกฎหมาย